โอ้ยพี่น้องสวัสดีครับผมอะไรก็ถ่ายนะครับว่าจะมาที่อุทยานบ้านสวนสองพี่น้องมาดูความเสียหายครับรถก็เข้าไปไม่ได้ครับกอไผ่นี่ไปทั้งยวงเลยนะครับก็ความเสียหายนะครับจากพายุถล่มครับพายุฤดูร้อนพี่น้องเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในนู้นนะครับเมื่อวันที่23นะครับ23มีนาวันที่ผมถ่ายก็24นะครับ24เลือกตั้งอันนี้มาถ่ายก่อนครับยังไม่เลือกตั้งครับมาดูความเสียหายพี่น้องว้าวว้าวโอ้ยโอ้โหใครมาทำอะไรอย่างนี้พี่น้องโอ้โหดูน้ำท่วมโอ้ไม่ได้มาพี่น้องกลัวลมฟ้าฝนก็บอกว่าอึ่งร้องจนเข้ามายากแต่ขับรถยังเข้ายากเลยครับทางต้นไม้หักโอ้โหโอ้โหอ้าวใครยกสังกะสีมาไว้ตรงนี้นี่พี่น้องโอ้เปิดประทุนเลยครับนี่ครับกระท่อมเปิดประทุนโอ้โอ้นี่นะโอ้น้องถล่มทลายกันหมดเลยนู่นเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างครับโอ้อันนี้ก็หุ่มฟางเฟิงก็ไปหมดเลยโอ้โหโอ้โหเนี่ยครับเดินเข้ามาข้างในแล้วพี่น้องโอ้โหผมจะให้ดูตรงนี้มันสุดยอดมากครับน้องมันรุนแรงมากครับนี่เลยเหลือแต่ซากครับนี่ครับเจอถล่มหนักครับนู่นสังกะสีไปทั้งยวงเลยครับโอ้ยพี่น้องเหตุเกิดที่อุทยานบ้านสวนจองครับนี่ครับได้แบบใหม่ครับแบบบ้านเปิดประทุนครับหลังจากเจอพายุถล่มโอ้ผู้ดำอยู่คาเราตะบะเลยนะเดินช้าเท่านี้นู่นโอ้โหด้านล่างอยู่เนาะด้านล่างเดี๋ยวจะพาไปดูครับนี่ครับทางเข้ามาไม่ได้เลยนี่ครับเข้ามาไม่ได้ตรงรถต้องอยู่ฝากนึงอู้ต้องมาตัดทางเข้าอีกโอ้นู่นครับไกลๆนู่นต้นไม้ระเนระนาดเลยนู่นดู4 5 6ต้นรุนแรงมากครับดูต้นยูคาพี่น้องขีกหักโค่นล้มเลยนู่นรู้สึกว่าต้นหายไปไรเรียงกันเป็นตับเลยเดี๋ยวลงไปดูพี่น้องเยอะมากอ่ะโอ้โหความสูญเสียที่ไร้กาจแรงมากดูต้นมันครับต้นมันเรียบโอ้โหเดี๋ยวไปดูข้างล่างกันพี่น้องตาลมีหญ้ากินมีน้ำกินแล้วสบายแล้วตาลเลยพี่น้องไม่จะพาไปดูข้างล่างดูครับความเสียหายตอนนี้ต้นไม้ล้มกันเป็นตับๆไปเลยต้นไหนเดียวนี่เสร็จเลยครับไม่แข็งแรงจริงร่วงกันหมดการมีน้ำขังครับไม่ธรรมดาครับพี่น้องว้าววันก่อนมาวิทย์ปลาเนี่ยวิทย์ปลาเพิ่งจอดรถตรงนี้เองพี่น้อง เดี่ยงไปเลยครับเรียบโอ้โหต้นใหญ่มากนี่ต้นสะเดาใหญ่ครับโอ้ยลมเย็นสบายเดี๋ยวว่าต้นไม้ไปเยอะเลยพี่น้องโอ้เหตุอื่นก็ไปเยอะบางที่แรงกว่านี้อีกครับนี่ครับนู่นครับนู่นกี่ต้น3 4 5ต้นต้นไม้หักกันเป็นนู่นพี่น้องนู่นนะเอียงล้มนู่นเดี๋ยวเดินไปนู่นอีกนู่นครับโอ้โหต้นไม้โอ้เยอะมากพี่น้องครับเดี๋ยวลงไปดูมีน้ำไหมในบ่อมีน้ำไหมว่าปลาไอ้ใกล้จะตายน้ำใกล้จะแห้งแล้วมีน้ำเยอะไหมขนาดบนบกมีเยอะขนาดนี้ดีครับต้นนี้ไม่ล้มเลยแล้วมาเป็นผักอย่างดีเสียดาย
แต่ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียครับถ้าลมพายุมาถ้ามีฝนมาข้อดีก็คือเนี่ยมีน้ำมีหญ้ามีอะไรขึ้นวัวควายก็จะได้กินดีครับโอ้โหน้องเดี๋ยวพายุพังยับเลยลมยับกี่ต้นอ่ะตรงนี้4-5 ต้นนู่นนะครับนู่นตรงเข้าไปข้างหน้าอีก3-4 ต้นแถวโอ้โหเยอะมากครับดูปลิวว่อนก็เด่นลอยมาเลยครับเนาะเจอถล่มจริงๆพี่น้องโอ้มีน้ำเยอะเลยครับน้ำเยอะเลยพี่น้องโอ้ปลารอดตายเลยครับหลายตัวรอดตายโอเคดีใจครับผมน่าจะมาเร็วกว่านี้เนาะปลาจะได้เหลือเยอะๆผมจะจับออกไปกันเยอะวัวก็มียากินได้เห็นน้ำตาลแล้วอันนี้ก็ได้เห็นไอ้ไหมปีใหม่ไหมอ้วนแล้วเริ่มอ้วนแล้วครับพี่น้องโอ้โหเดี๋ยวเดินไปดูต้นนั้นใกล้ๆพี่น้องโดนฉีกโดนหักโอ้สระตำนานนะครับสระตำนานปลาดุกน้ำเยอะขึ้นหน่อยพี่น้องโอ้ถ้ามาอีกสักรอบ2 รอบก็น่าจะมีเยอะขึ้นนะครับโอ้โหถล่มกันยับเลยครับนะครับต้นไม้ต้นใหญ่ๆไปเรียบเลยพี่น้องโอ้โหนี่ตรงนี้ก็นู่นกี่ต้นแล้วครับที่ล้มอยู่นู่น1 2ฝั่งนู้นโอ้เยอะมากครับผมโอ้โหแรงมากแรงจริงๆครับขนาดฟ้าอะไรต่างๆไปหมดรถก็เข้าไม่ได้พี่น้องต้องถอยไปไกลเลยโอ้โหดีนะครับไม่ล้มฝนตกมาไม่ล้มลมไม่ทำให้ต้นไม้ล้มทับวัวทับอะไรเสียหายค่อนข้างเยอะนี่นะเป็นกระท่อมนะเป็นบ้านดูอ่ะบ้านฝ้านู้นคงจะปลิวนี่ก็ถือว่าแรงไม่ถึงฝั่งฝากนู้นนะครับตรงข้ามที่ผมเดินไปเมื่อกี้ฝั่งนู้นแรงมากนี่น้องโอ้แต่แปลกแต่ต้นนี้ยังอยู่ไม่ล้มแต่อีกต้นหนึ่งน่าจะแข็งแรงกว่าหักมาเลยครับนี่ครับดูต้นหักต้นฉีกไปเลยครับโอ้ลมไม่กล้ามาหรอกครับอึ่งอะไรเยอะกว่าจริงเนี่ยฝนตกอะไรไม่กล้ามาหรอกพี่น้องเรียบเป็นหน้ากลองครับโล่งไปหมดเลยจากต้นไม้เยอะๆหน่อยจะเริ่มโล่งปลิวหักกิ่งหักอะไรจุยจายมาว่อนกันไปหมดดูครับหักแล้วบินลอยมาไกลมากดูพี่น้องดูกระท่อมสักหน่อยครับต้นนี้ต้นใหญ่ๆทั้งหักล้มลงแบบลมชานบ้านสวน2ครับ
ล่มนี่แหละครับกำลังวางแผนว่าจะสร้างกระท่อมใหม่ก็เจอพายุรื้อให้เลยน้องเอ้ยอันนี้รอยฝังวัวครับฝังวัวครับวัวพี่ชายวัวกระโดนเป็นวัวแก่ตายก็เลยฝังครับดูพี่น้องดูโอ้โหดูครับขนาดรากขนาดเนี้ยรากขีดหมดเลยครับโอ้โหถล่มยับจริงๆพี่น้องนี่ครับรากยาวๆลึกๆดึงกันโอ้ว้าวแม่เจ้ามันจุดยอดมากครับผมถอนรากถอนโคนไปเลยโอเคครับเดี๋ยวไปดูกระท่อมสักหน่อยพี่น้องเสียหายขนาดไหนพี่ยังไม่ได้เจาะดูเลยเนาะเดินสั้นเหนื่อยเลยครับนี่แหละครับความเสียหายพี่น้องแต่น้ำเยอะมากไหลอึ่งเยอะเลยเมื่อคืนครับนี่ผมมาช่วงสายๆแล้วพี่น้องเกือบเที่ยงแต่ว่าดูจากนี้เสร็จเดี๋ยวจะไปเลือกตั้งครับนะครับท่านใดที่ได้ดูผมแล้วยังไม่ได้ไปเลือกตั้งก็ไปเลือกเด้อครับผมพี่น้องโอ้โหมีน้ำมาขี้วัวก็ไหลลงนานี้ครับเดี๋ยวว่าจะลอกมันลึกลอกมันลึกไว้เลี้ยงปลาเพาะปลาพี่น้องแล้วก็ปลูกข้าวบ้างข้างๆโอ้โหเดี๋ยวให้ดูพี่น้องนู่นนี่ครับความเสียหายที่มันเกิดขึ้นพี่น้องโอ้ลมทลายเลยครับผมสุดท้ายฟางก็เปียกหมดนี่ครับพังทลายหมดโอ้โหพี่น้องนี่ต้องมองจากด้านนี้ไปราบเป็นนักกลองโอ้ยน้องปีนรั้วก่อนเฮ้ยชิบนี่ครับแบบกระท่อมหลังใหม่ครับเปิดทุนพี่น้องนะครับหลังจากที่เจอถล่มมานี่แบบนี้นะเป็นภาพวีดีกรรมถ่ายบันทึกไว้ให้เลยพี่น้องนี่โอเคครับผมคลิปนี้ก็ลาแล้วครับพี่น้องกลับสวนกลับไปเลือกตั้งก่อนครับผมบันทึกความทรงจำไว้ครับก่อนวันเลือกตั้งนะครับก่อนวันเลือกตั้งนะครับปีพ.ศ. 2562นะครับเจอพายุถล่มตอนวันที่23ตายแล้วพี่น้องต้องเดินอ้อมนะครับนู่นต้องถอยรถไปอีกไกลเลยโอ้จอด